ซื้อกล้องโซนี่มาอยากได้เลนส์สักตัวมันเลือกยังไงแล้วพวกสัญลักษณ์พวกตัวเลขพวกตัวอักษรที่อยู่บนเลนส์เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรและถ้าจะเอาไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆอย่างเช่นจะถ่ายบล็อกจะถ่ายซินิแมติกวิดีโอจะถ่ายพอร์เทรตหรือจะถ่ายท่องเที่ยวควรเลือกเลนส์ตัวไหนดีถ้ามีกล้อง APS-C ใช้เลนส์ full frame ได้ไหมถ้าใช้กล้อง full frame ใช้เลนส์ APS-C ได้ไหมคุณเนี่ยจะมาแชร์ให้ฟังหมดเลยกับคู่มือเลือกเลนส์ Sony ค่ะบางคนอาจจะงงว่ากิฟหายไปไหนมาพอดีว่ากิฟตรวจเจอก้อนถุงน้ำในรังไข่ก็เลยเพิ่งจะไปผ่าตัดเอาออกมาตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะโอเคแล้วกลับมาทำคลิปต่อแหละเวลาเราเข้าไปเลือกซื้อเลนส์เนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์มีตัวเลขอะไรมากมายใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวอักษรและตัวเลขต่างๆมีความหมายยังไงกันบ้างตัวอักษรแรกที่เราจะเห็นคือตัว FE หรือว่าตัว E ค่ะ FE หมายถึงเลนส์สำหรับกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาด full frame ซึ่งก็มีมากมายหลายตัวตามการใช้งานอย่างตัวที่กิฟใช้อยู่ก็จะเป็นตัว Alpha 7C II ค่ะส่วนตัว E หมายถึงเลนส์สำหรับกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาด APS-C ค่ะก็จะเป็นพวกตระกูล Alpha 6000แล้วก็อื่นๆอีกนิดหน่อยขนาดเซ็นเซอร์ก็จะเล็กกว่าคำถามคือแล้วกล้อง full frame กับกล้อง APS-C เนี่ยมันใช้เลนส์ร่วมกันได้ไหมตอบสั้นๆก็คือใช้ได้ค่ะคือเลนส์กับกล้อง Sony เนี่ยมันใช้ร่วมกันได้หมดเลยแต่ว่ามันจะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอยู่อันเนี้ยกิฟขอโทษไว้ก่อนเดี๋ยวไปเล่าช่วงท้ายตัวเลขถัดมาที่เราจะเห็นในชื่อเลนส์ก็คือพวกตัวเลขที่เขียนว่า10มิลลิเมตร50มิลลิเมตร200มิลลิเมตรอะไรต่างๆเหล่านี้บนตัวเลนส์เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่ข้างหลังตัวเลขเนี้ยเรียกว่า focal length หรือว่าระยะทางยาวของเลนส์ถ้าตัวเลขน้อยกว่า35ลงไปเนี่ยจะถือว่าเป็นเลนส์ wide หรือว่าเลนส์มุมกว้างแต่ถ้าตัวเลขอยู่ระหว่าง35มิลถึง70มิลเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ระยะ standard หรือว่าระยะ normal ก็จะไม่กว้างไม่แคบอยู่ในระยะที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่ตาเราเห็นส่วนถ้าตัวเลขมากกว่า70มิลลิเมตรขึ้นไปก็จะเรียกว่าเป็นเลนส์ระยะเทเลหรือว่าเทเลโฟโต้พวกเลนส์บ้องยาวๆซูมไกลๆที่เราเคยเห็นกันแต่ละช่วง focal length เนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปกิฟเคยทำคลิปอธิบายเรื่องนี้เต็มๆไว้แล้วสามารถไปดูกันได้ทีเนี้ยถ้าดูด้วย focal length อย่างเดียวเราก็จะแบ่งเลนส์ออกได้อีก2ประเภทเลนส์พรามแล้วก็เลนส์ซูมซึ่งก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันอันแรกคือเลนส์ซูมค่ะซึ่งก็ตามชื่อเลยซูมเข้าซูมออกได้ข้อดีของเลนส์ซูมก็คือมันยืดหยุ่นค่ะมันใช้งานได้หลายสถานการณ์เราอยู่ตรงนี้เราอยากซูมไปตรงนู้นเราอยู่ตรงนู้นเราอยากซูมไปตรงนี้เราอยากจะกว้างเราอยากจะแคบพอเป็นเลนส์ซูมมันจะใช้งานได้สะดวกมากอีกประเภทก็คือเลนส์พรามหรือว่าที่เราเรียกติดปากกันว่าเลนส์ฟิกซ์เพราะว่าระยะมันฟิกซ์มันซูมเข้าซูมออกไม่ได้มันจะเท่าไหนเท่านั้นเลยคำถามคือแล้วถ้ามันซูมเข้าซูมออกไม่ได้มันมีข้อดีอะไรข้อดีคือการที่มันไม่ต้องซูมนี่แหละค่ะทำให้ชิ้นส่วนกระจกที่อยู่ภายในเลนส์เนี่ยมันมีน้อยกว่าผลที่ได้ก็คือจะทำให้ภาพออกมาคมชัดแล้วก็คมกริบกว่าภาพเลนส์ซูมเขาว่ากันว่าอย่างนั้นเพราะว่าส่วนตัวกิฟก็แยกไม่ออกถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยใครๆก็คงจะบอกว่าเลนส์พรามมันมีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบากว่าเลนส์ซูมแต่เดี๋ยวนี้คือมันแทบไม่ต่างกันแล้วแต่ข้อดีชัดๆของเลนส์พรามเลยคือมันจะถ่ายในที่แสงน้อยเก่งกว่าค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบภาพแบบหน้าชัดหลังเบลออันนี้มันก็จะละลายสุดๆนำไปสู่ตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์ตัวต่อไปก็คือ F หรือว่ารูรับแสงนั่นเองใครที่เพิ่งเริ่มใช้กล้องเนี่ยอาจจะงงกับตัวเลข F นิดนึงเพราะตอนกิฟเริ่มใช้กล้องแรกๆกิฟก็งงเหมือนกันอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะคือยิ่งตัวเลข F มันน้อยฉากหลังก็จะยิ่งเบลอมากขึ้นเท่านั้นส่วนยิ่งตัวเลขเยอะฉากหลังก็จะเบลอน้อยลงคือจริงๆเขาบอกตัวเลขนี้มันคือเป็นตัวเลขสัดส่วนอารมณ์ว่า 1/1.4 ใหญ่กว่า 1/4 เพราะงั้นยิ่ง 1/1.4 ก็เลยเป็นรูรับแสงกว้าง 1/4 ก็เลยกลายเป็นรูรับแสงแคบอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องจำก็ได้เลนส์พรามของ Sony ก็มีมากมายหลายตัวเลยค่ะยิ่งรูรับแสงกว้างราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นแล้วก็จะถ่ายได้ดีขึ้นเลนส์ซูมก็มีหลายระยะเหมือนกันเลยคือยิ่งรูรับแสงกว้างก็มักจะยิ่งราคาสูงพวกเลนส์ซูมเนี่ยมีหลายตัวที่มากับ f4 มันก็จะถ่ายในที่แสงน้อยสู้พวกตัว f2.8 ไม่ได้แต่มันก็มักจะมากับราคาที่เบากว่าถ้าจะถ่ายให้มันสว่างเท่าๆกันเนี่ยก็ต้องใช้วิธีเพิ่ม shutter speed ต้องถือกล้องนิ่งๆนานขึ้นหรือไม่ก็ต้องเพิ่ม ISO ก็จะทำให้ภาพสว่างขึ้นแต่ถ้าเพิ่ม ISO มากเกินไปภาพก็จะเกิด noise เป็นจุดๆๆๆๆในภาพอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดที่พวกเลนส์ f4 ด้อยกว่าเลนส์ 2.8 แต่เดี๋ยวนี้กล้องการสั่นดีมากค่ะเพราะงั้นถ้าถือนิ่งๆหรือว่ามีขาตั้งช่วยเปิด shutter speed นานๆหน่อยภาพก็คมกริบได้เหมือนกันแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องหน้าชัดหลังเบลอมันจะมีข้อสังเกตนิดนึงที่ตัดเรื่องแสงน้อยไปก่อนนะอันนี้เอาเรื่องความเบลออย่างเดียวเลยยิ่งเป็นเลนส์มุมกว้างสักระยะประมาณ16มิลหรือว่า20มิลอะไรเงี้ย f2.8 กับ f4 คือความเบลอข้างหลังมันแทบไม่ต่างกันเลยค่ะต้องขยับกล้องเข้าไปใกล้ subject มากๆเลยมันถึงจะเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่าง2อันนี้แต่ก็ยังน้อยมากอยู่ดีในทางกลับกันถ้าเป็นเลนส์เทเลระยะสักประมาณ100มิลขึ้นไป f4 ก็คือ
ละลายจนไม่รู้จะละลายยังไงแล้วสมมติเราใช้เลนส์ f4 ถ่ายบล็อกอย่างเงี้ยค่ะฉากหลังมันก็เบลอแล้วนะและคิดว่าเบลอกำลังดีด้วยเพราะว่าคนดูยังพอเห็นอยู่ว่าสิ่งแวดล้อมของเราเป็นยังไงไม่ได้เบลอจนแบบเห็นแต่หน้าเราเนาะแต่ถ้าใครชอบถ่ายภาพตอนกลางคืนหรือว่าชอบถ่ายพอร์เทรตอะไรเงี้ยก็คือไป f 1.4 f 1.8 f 2.8 อันเนี้ยโอเคตัวอักษรตัวต่อไปอันนี้จะมีแค่เฉพาะของเลนส์โซนี่นะคะก็คือตัวอักษร G แล้วก็ GM ถ้า G เฉยๆเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตัว G สีดำแต่ถ้าเป็น GM จะมีสัญลักษณ์ตัว G สีส้มเลนส์ G เนี่ยก็จะเป็นเลนส์เกรดพรีเมียมเกรดโปรของ Sony ส่วน GM เนี่ยก็คือย่อมาจาก G Master หรือว่าเลนส์เกรดซูเปอร์พรีเมียมของ Sony ภาพมันก็จะคมมากและที่สำคัญก็คือโบเก้สวยมากคือเขาทำเทคโนโลยีอะไรของเขาก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันทำให้เลนส์ G Master โบเก้แบบเนียนมากไม่มีขอบไม่มีอะไรมันจะเบลอแบบสวยกิฟก็ติดใจเพราะกิฟก็ใช้35มิล G Master อยู่แต่ส่วนตัวกิฟมีทั้ง2แบบเลยค่ะอย่างเลนส์ที่กิฟใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือเลนส์20มิล f 1.8 G มันก็โอเคมากๆอย่างที่เห็นอันนี้คือวิธีดูเลนส์คร่าวๆแต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างมีฟีเจอร์ที่เลนส์บางตัวมีบางตัวไม่มีอันเนี้ยต้องไปดูเป็นรายตัวไปสวยปังดีข้อดีของการใช้เลนส์โซนี่กับกล้องโซนี่เนี่ยก็คือพวกเทคโนโลยีต่างๆที่กล้องเขาพัฒนามาเนี่ยมันก็จะถูกดึงออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เพราะว่าเลนส์ค่ายเขาก็พัฒนามาควบคู่กันนะเนาะอย่างตัว Alpha 7C2 ที่เป็นกล้องประจำของกิฟตอนนี้เนี่ยมันก็มีฟีเจอร์ที่ใช้ AI เข้ามาช่วยหลายอย่างเช่นฟีเจอร์ AI Auto Framing ที่เหมือนมีตากล้องเดินตามตัวโดยที่เราใช้แค่ขาตั้งกล้องหรือระบบโฟกัสที่แบบแม่นจนไม่รู้จะแม่นยังไงแหละสำหรับกิฟมันเป็นความสบายใจที่เวลาถ่ายแล้วมั่นใจได้ว่าโฟกัสจะไม่หลุดคือเรื่องเล็กๆน้อยพวกนี้ที่มันแบบอาศัยความเร็วความแม่นยำกิฟรู้สึกว่าพอมันเป็นเลนส์ค่ายใช้กับกล้องเนี่ยเขาก็จะคุยกันรู้เรื่องสื่อสารได้ไวเก็ตกันไวช่วงต่อไปก็คือถ้าเราจะเอาเลนส์ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆใช้เลนส์เลยดีพาร์ทเนี้ยหมายเหตุนิดนึงว่ากิฟก็ไม่ได้เคยใช้เลนส์ของ Sony ทุกตัวนะคะก็อยากจะมีครบทุกตัวเหมือนกันแหละอันนี้เลยอาจจะเป็นแค่ไกด์ไลน์แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวว่าการใช้งานแบบไหนเหมาะกับเลนส์ประมาณไหนแล้วให้แต่ละคนไปทำกันบ้านกันต่อสถานการณ์แรกถ่ายบล็อกโจทย์ของการถ่ายบล็อกก็น่าจะเป็นน้ำหนักเบาคล่องตัวสามารถถือถ่ายมือเดียวได้แล้วก็ต้องเป็นมุมกว้างเพราะว่าเวลาถือถ่ายจะได้มองเห็นเราและสิ่งแวดล้อมดังนั้นเลนส์ที่กิฟคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ระยะตั้งแต่16มิลจนถึง35มิลเช่นเลนส์16-35 f4G power zoom เลนส์10-20มิล f4G power zoom 20มิล f 1.8G 16-25 f 2.8Gวันก่อนที่มีโอกาสได้ลองเอาตัว16-25มิล f 2.8G ไปใช้ถ่ายเล่นที่เยาวราชมันเบามากอะคือเหมาะกับการถ่ายบล็อกอันนี้คือคู่ควรมากโจทย์ต่อไปถ้าอยากถ่าย Cinematic Video ใช้เลนส์อะไรดีพูดตามตรงคือจริงๆแล้วคำว่า Cinematic Video มันกว้างมากค่ะคิดว่ามันใช้ได้ทุกระยะเลยตั้งแต่16มิลไปจนถึงแบบ200มิลอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยจะเป็นเลนส์ตัวแรกละกันถ้าใครถ่ายบล็อกด้วยก็จะแนะนำเป็นพวกเลนส์ wide zoom ค่ะแต่ถ้าใครไม่ได้เน้นถ่ายบล็อกก็จะแนะนำเป็นเลนส์ระยะ standard zoom ก็มีหลายตัวแล้วก็หลายราคาแต่ถ้าใครที่อยากได้ภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอนัวๆหรือว่าอยากจะถ่ายในที่แสงน้อยว่องๆกะไวอะไรเงี้ยหรือไม่ติดว่าจะต้องซูมเข้าซูมออกด้วยการเดินเอาก็จะแนะนำให้ใช้เลนส์พรามค่ะกิฟว่ามีเลนส์พรามสักตัวเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะกิฟก็ชอบโจทย์ต่อไปถ้าอยากจะใช้เลนส์ตัวนี้เพื่อการถ่ายภาพท่องเที่ยวถ่ายแลนด์สเคปจัดเต็มเน้นคุณภาพอันนี้คือเซตที่กิฟไปทริปถ่ายภาพแลนด์สเคปทุกทริปเลยนะทุกคนจะมีเซตเนี้ยตัวแรกก็คือเลนส์ wide zoom ค่ะ16-35มิล f 2.8 G Master ตัวที่2 standard zoom 24-70 f 2.8 G Master ตัวที่3 tele zoom ค่ะ70-200 f 2.8 G Master จะเห็นว่ามันครอบคลุมทุกระยะเลยตั้งแต่16มิลจนถึง200มิลแต่ถ้าใครบอกว่าไม่ได้อยากจะแบกเลนส์หลายตัวอยากได้แบบตัวเดียวจบคุณภาพไม่ต้องท็อปสูงสุดก็ได้เอาแบบกำลังดีโอเคใช้งานได้ตัว24-105 f 4Gก็น่าสนใจโจทย์ต่อไปการถ่ายคลิป Talking Head แบบที่กิฟทำอยู่นี่อันนี้กิฟว่าโจทย์มันจะคล้ายๆกับการถ่ายภาพ Portrait ก็คือเราอยากให้ฉากหลังมันละลายสวยๆเพื่อที่ว่าเราที่เป็นคนนั่งพูดเป็น subject เนี่ยจะได้เด่นที่สุดดังนั้นเลนส์ที่กิฟว่าเหมาะกับการถ่าย Talking Head ก็จะเป็นพวกเลนส์พรามค่ะตัวแรกคือ20มิล f 1.8G ตัวเนี้ยกิฟว่าเหมาะกับคนที่มีพื้นที่ไม่มากเพราะว่าเลนส์ wide มันก็จะทำให้เรานั่งใกล้กล้องได้มากขึ้นภาพที่ออกมามันก็จะดูกันเองหน่อยถ้าชอบระยะแบบกลางๆไม่ได้แคบไม่ได้กว้างมากก็จะเป็นตัว35มิล f 1.4 G Master หรือถ้าอยากให้ลุคมันออกมาดูทางการขึ้น
อารมณ์คล้ายๆเหมือนนั่งสัมภาษณ์อะไรเงี้ยกิฟก็จะแนะนำเป็นตัว50 มิล f 1.4 G Master หรือไม่ก็ตัว85 มิล f 1.4 G Master ภาพมันจะดูทางการขึ้นคำถามสุดท้ายที่กิฟยังไม่ได้ตอบที่กิฟติดไว้เมื่อต้นคลิปเนาะใช้กล้อง APS-C ใช้เลนส์ full frame ได้ไหมใช้กล้อง full frame ใช้เลนส์ APS-C ได้ไหมอันนี้กิฟขอแบ่งเป็น2กรณีละกันก็คือกรณีถ่ายภาพกับกรณีถ่ายวิดีโอสำหรับการถ่ายภาพสรุปสั้นๆก็คือใครใช้กล้อง full frame ใช้เลนส์ APS-C ได้ค่ะเวลาเราเอาเลนส์ APS-C ไปใส่กล้อง full frame เนี่ยมันจะมีขอบดำแบบนี้ค่ะวิธีแก้ก็คือไปเปิดโหมด APS-C เพื่อให้มันครอปภาพเข้าไปแต่ว่าความละเอียดภาพจะลดลงค่ะสมมติเดิมกล้องถ่ายได้36ล้านพิกเซลพอโดนครอปมันก็จะไม่ถึง36ล้านแหละกลับกันถ้าเราใช้กล้อง APS-C แล้วเอาเลนส์ full frame มาใส่ APS-C มันจะไม่กระทบกับความละเอียดของภาพค่ะอย่างเช่นเราเอาเลนส์35มิลมาใส่ในกล้อง APS-C เนี่ยความกว้างของภาพที่เราได้มันจะเหมือนเลนส์50มิลมันจะแคบกว่านิดนึงวิธีคำนวณง่ายๆก็คือเอาตัวเลข focal length ไปคูณกับ 1.5 ก็จะได้ขนาดมุมภาพที่เราจะได้ใน APS-C แหละแต่ถ้าเป็นงานวิดีโอเนี่ยการใช้เลนส์ APS-C กับกล้อง full frame เนี่ยมันมีข้อได้เปรียบอยู่ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพมันจะโดนครอปเข้าไปนิดนึงคนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยบางคนมองว่ามันไม่ต้องแบกเลนส์ซูมใหญ่ๆมันก็ได้ภาพที่ซูมขึ้นก็ดีเหมือนกันเนาะ2คือการที่เลนส์มันใช้แค่ตรงกลางของเซ็นเซอร์เพราะมันครอปเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าตรงกลางของเซ็นเซอร์มันจะเป็นส่วนที่ภาพมันคมชัดที่สุดก็เท่ากับว่าเราเลือกใช้แค่ส่วนที่คมที่สุดของเซ็นเซอร์และจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะถ้าเราตั้งค่าความละเอียดการถ่ายวิดีโอไว้ที่ 4K ต่อให้เราเปิด APS-C โหมดหรือเราซูมเข้าไปวิดีโอที่ได้ก็จะยังเป็น 4K เหมือนเดิมกิฟก็ไม่เข้าใจว่าทำไมภาพนิ่งมันทำไม่ได้แต่วิดีโอทำได้กิฟก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันแต่มันทำได้อย่างเวลาที่กิฟถ่ายด้วยกล้อง full frame กับเลนส์ full frame ปกติเนี่ยกิฟก็จะมีสวิตช์ที่ทำให้เปิดโหมด APS-C แบบเร็วๆได้เหมือนกันเวลาถ่ายแล้วก็จะได้มุมภาพที่หลากหลายขึ้นโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์แล้วก็ยังได้ขนาด 4K เท่าเดิมทริคเล็กๆน้อยๆค่ะเดี๋ยวนี้ Sony เลนส์เยอะมากค่ะดังนั้นถ้าเราทำกันบ้านดีๆเนี่ยกิฟมั่นใจว่ามันจะต้องมีสักตัวหนึ่งที่มันตอบโจทย์เราตัวเดียวอาจจะจบก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะไม่จบเทคโนโลยีกล้องเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆเทคโนโลยีเลนส์เขาก็พัฒนามาควบคู่กันดังนั้นถ้าเลือกได้เนี่ยกิฟว่าใช้เลนส์ค่ายดีที่สุดใครดูมาถึงตอนนี้เนี่ยลองเช็คหน่อยค่ะว่ากดซับหรือว่ากด follow หรือยังถ้ายังก็สักหน่อยไหมคะแต่ถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไรค่ะแค่ดูจบก็ขอบคุณแล้วค่ะวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า